และเอาตัวอย่างของเขามาปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตนักสะสมของเรา ไม่ใช่ว่าเราจะเก็บสะสมอย่างเดียวและมันจะมีผลที่มันงอกเงยไม่ใช่การเก็บสะสมเราต้องคิดต่อยอดด้วยว่าเก็บสะสมแบบไหนนะครับเหรียญแบบไหนที่มันสร้างรายได้เหรียญแบบไหนที่มันมีราคาและราคา 1,000 บาทราคา100 บาทเราจะทำยังไงให้มันมีราคาที่สูงกว่าและได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าเป็นเก่านะครับวันนี้แสงทองสำธารก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับวิธีคิดต่างๆเอามาแนะนำให้พี่ๆน้องๆนักสะสมหรือว่าหลายๆท่านที่กำลังคิดอยากจะมีรายได้นะครับจะให้มีลู่ทางต่างๆในการหาเงินเพื่อจุนเจือครอบครัวนะครับโดยใช้หลักคิดต่างๆนะครับที่วันนี้แสงทองสำธารก็ได้นำเอาแง่คิดเหล่านั้นเอามาปรับปรุงใช้ในชีวิตประจำวันและก็มันก็ใช้ได้ผลนะครับใช้ได้ผลจึงได้เอาแง่คิดต่างๆนั้นเอามาฝากพี่น้องนักสะสมหรือว่าแฟนเพจของแสงทองสำธารในคลิปนี้นะครับก็ฝากเป็นแง่คิดสำหรับหลายๆท่านที่คิดว่าอยากจะมีรายได้ในการเก็บสะสมหรือว่าวิธีต่างๆการหาเงินมันมีหลายๆแบบนะครับไม่ว่าจะทำธุรกิจต่างๆหรือว่าทำอะไรนะครับที่มันสามารถทำเงินให้เราได้เช่นเดียวกันกับที่เราเป็นนักสะสมเช่นเดียวกันนะครับก็หลายๆท่านนะครับก็มีการเก็บสะสมไม่ว่าจะเป็นเหรียญเก่าแบงก์เก่าต่างๆตัวนี้นะครับก็ไม่ผิดนะครับไม่ผิดที่ท่านจะเป็นนักสะสมแต่การเก็บสะสมของเราในยุคนี้สมัยนี้นะครับตัวแปรที่สำคัญเลยก็คือผลลัพธ์ของเขานะครับผลลัพธ์ของการเก็บสะสมหรือว่าการสะสมสิ่งต่างๆผลลัพธ์ของเขาเป็นอย่างไรเราควรที่จะคิดแบบนักลงทุนในการเก็บสะสมเงินตราโบราณหรือว่าสิ่งของโบราณหรือว่าสิ่งของอะไรต่างๆนะครับท่านจงมองไปถึงบุคคลที่เขาประสบความสำเร็จเขาคิดในแง่นักลงทุนเพราะฉะนั้นการเก็บสะสมเงินตราโบราณของเราการเก็บสะสมนั้นมันไม่ได้งอกเงยและหลายท่านบอกว่าเฮ้ยเก็บไปมันก็ขายไม่ได้เก็บไปมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราจงเปลี่ยนมุมมองใหม่คิดให้เป็นเหมือนนักลงทุนเราจะสะสมเงินสะสมเหรียญต่างๆนะครับเราจะสะสมยังไงให้มันเกิดผลลัพธ์ที่สวยงามผลลัพธ์ที่มันดียกตัวอย่างเช่นเราเก็บเหรียญของรัชกาลที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับเราจงคิดเสียว่าเราเก็บเหรียญนี้มาเราจะทำยังไงให้มันมีราคาสูงกว่าหน้าเหรียญและวันนี้เราได้เหรียญละ100 บาทเราก็เรียนรู้และคิดต่อยอดไปว่าคราวหน้าเราจะทำอย่างไรให้เหรียญของเรานั้นมีราคาสูงกว่า100 บาทเราอย่าไปโทษคนอื่นและเราอย่าไปโทษหลายๆปัจจัยก็ใช่สิคนที่เขาทำได้เขามีพื้นฐานเขามีความรู้เขามีเครดิตดีแต่คุณคิดหรือไม่ว่ากว่าที่เขาจะทำได้ถึงขนาดนั้นเขาต้องเรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายเขาทดลองและเขาพัฒนามาโดยตลอดนั่นเองคือเฮ้ยเราได้แค่100 บาทเราจะทำยังไงเราคิดเราจะทำยังไงให้ขายได้ถึง120 150ให้มันสูงกว่าเดิมเราต้องเปลี่ยนแง่คิดใหม่เราอย่าไปโทษคนอื่นว่าเฮ้ยมันซื้อจริงหรือซื้อไม่จริงนะครับมันรับจริงหรือมันรับไม่จริงเราอย่าไปคิดแบบนั้นเราคิดซิว่าเราคิดแบบว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้ของที่มีอยู่กับเรานั้นมันมีมูลค่าและมีราคาที่สามารถขายได้สูงกว่าเดิมนะครับให้มันขายได้สูงกว่าเดิมเราคิดต่อยอดไปและพยายามเรียนรู้และหาวิธีตลาดต่างๆนะครับคนที่บอกว่ามันไม่ได้หรอกฉันลองหมดแล้วฉันทำหมดแล้วถามตัวเองดูว่าเราทำจริงหรือเปล่านะครับเราทำจริงหรือเปล่าเราได้ทำหรือยังและเราทำดีแค่ไหนถามตัวเองนะครับยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างท่านลองไปเ
ช็คดูคอมเมนต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นตามเพจต่างๆเช็คดูนะครับเช็คดูคนที่บอกว่าเฮ้ยรู้คนที่บอกว่ามีคนที่บอกโน่นบอกนี่ว่าฉันดีฉันมีฉันเลิศฉันรู้ลองไปดูเข้าไปดูในโปรไฟล์ของเขามีสักกี่คนที่จะมีจริงๆมีสักกี่คนที่จะสามารถสร้างผลลัพธ์ที่มันได้ดีกว่าคอมเมนต์นะครับที่เขาคอมเมนต์นะครับนั่นคือเปลี่ยนคีย์บอร์ดไม่ได้มีอะไรดีเลยนะครับคุณลองมาเช็คดูนะครับหลายๆคอมเมนต์หลายๆความคิดคนรวยนะครับคนที่เขามีจริงๆเขาไม่ได้มาสนใจที่จะมาเปลี่ยนคีย์บอร์ดหรือว่าคอมเมนต์อะไรต่างๆเลยนะครับสังเกตดูคนร่ำคนรวยเขานะครับไม่ได้มีหรอกพวกคอมเมนต์อะไรต่างๆนะครับเขาเรียนรู้จากความคิดหลายๆความคิดและเขาเอาไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันและเขาเอาปรับประยุกต์ใช้ในกิจการของเขาในสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาชอบนะครับเวลาเขาทำแบบนี้นะมันไม่ดีทำแบบนี้มันไม่ได้ขายไม่ได้เราจะทำยังไงให้มันขายได้คนที่เขามีลู่ทางคนที่เขาสามารถทำเงินได้จากการเก็บสะสมเหรียญเช่นเดียวกันนะครับเราลองไปดูและเอาตัวอย่างของเขามาปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตนักสะสมของเรานะครับไม่ใช่ว่าเราจะเก็บสะสมอย่างเดียวและมันจะมีผลที่มันงอกเงยไม่ใช่นะครับการเก็บสะสมเราต้องคิดต่อยอดด้วยว่าเก็บสะสมแบบไหนนะครับเหรียญแบบไหนที่มันสร้างรายได้เหรียญแบบไหนที่มันมีราคาและราคา 1,000 บาทราคา100 บาทเราจะทำยังไงให้มันมีราคาที่สูงกว่าและได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเราต้องคิดต่อไปนะครับนั่นคือคิดแบบแง่นักลงทุนนะครับการเก็บสะสมมันมีหลายๆแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นสะสมเพื่อความรักความชอบก็ตามเถอะนะครับแต่ถึงอย่างไรเราก็ต้องการผลลัพธ์อยู่ดีเราต้องการรายได้อยู่ดีนะครับเราจะสะสมแบบไหนก็ช่างผลสุดท้ายก็คือเฮ้ยสะสมไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นสะสมไปก็ไม่มีราคาจริงไหมนะครับนั่นคือความคิดนะครับเราจงเปลี่ยนความคิดใหม่สะสมยังไงให้มันได้ราคาที่สูงกว่าเขาขายกันราคาเหรียญละ 1,000 เราจะทำยังไงให้มันได้ราคามากกว่า 1,000 บาทเราจะเก็บแบบไหนสะสมแบบไหนชนิดอะไรยังไงเราต้องไปเรียนรู้นะครับการเรียนรู้มันไม่ได้มีแค่ต้องไปนั่งเรียนรู้ในโรงเรียนมันไม่ได้มีแค่เราต้องไปนั่งเรียนรู้ในมหาลัยทุกอย่างนะครับทุกสถานการณ์ทุกที่เราสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับเราเรียนรู้ได้ไม่จำเป็นต้องไปเรียนรู้ในโรงเรียนหรือมหาลัยไม่ว่าเราจะทำนาทำไร่เราต้องเรียนรู้วันนี้ปีนี้เราทำนาเราได้ข้าวมา1 ตันปีหน้าเราจะทำยังไงให้มันได้มากกว่า1 ตันและเราจะทำยังไงให้มันใช้ต้นทุนที่น้อยนะครับนั่นคือการเรียนรู้ต่างๆเช่นเดียวกันเราปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกผักต่างๆเราต้องเรียนรู้ว่าปีนี้ตลาดตรงนี้มันราคามันก็ทรงๆนะแล้วถ้าปีหน้าเราปลูกเราจะไปตีตลาดตรงไหนและตลาดแถวไหนมันได้ดีกว่าและเราจะทำยังไงให้ได้ผลผลิตที่มันสวยงามนะครับนั่นคือการเรียนรู้ต่างๆนี่แหละคือสิ่งที่เราได้เอามาทำให้เกิดแง่คิดและคำแนะนำต่างๆเช่นเดียวกับคนที่ใช้สมาร์ทโฟนนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูคลิปวิดีโอหรือหลายๆคนที่ดูซีรีส์ต่างๆผมเชื่อว่าทุกคนมีสมาร์ทโฟนนะครับและหลายๆคนไม่มีลู่ทางนะครับหลายๆคนไม่มีลู่ทางในการที่จะสร้างรายได้ในการที่จะทำยังไงให้มันมีรายได้ไม่ใช่ใช้ไปวันๆเสียค่าโทรศัพท์ไปวันๆนะครับนี่คือวิธีการนะครับการคิดการเรียนรู้ต่างๆเราใช้โทรศัพท์ใช้ยังไงให้มันเกิดประโยชน์และมันมีรายได้ย้อนกลับมาหาเราไม่ใช่เราจ่ายไปเดือนละ 1,000 เดือนละ 1,000 แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยสิ่งที่ได้คือได้ดูซีรีส์ได้ดูหนังได้ดูฟังเพลงได้ดูโน่นดูนี่นะครับมันไม่ได้เกิดประโยชน์มันไม่ได้เกิดผลลัพธ์ที่มันดีที่มันงอกเงยขึ้น
นะครับ เลือกเสพสื่อที่มันมีประโยชน์ นี่คือวิธีการนะครับ เลือกเสพสื่อที่มันมีประโยชน์ยังไงสื่อยังไงที่มันมีประโยชน์นะครับ สื่อยังไงล่ะที่มันมีประโยชน์มีเยอะแยะมากมายคนที่แนะนำนะครับเพจที่เขาแนะนำความคิดแนะนำวิธีการหารายได้ต่างๆเช่นเดียวกันการใช้มือถือในการสร้างรายได้เดี๋ยวนี้เยอะแยะมากมายพ่อค้าแม่ขายที่จะขายของนะครับขายสินค้าต่างๆเดี๋ยวนี้ท่านจะเห็นได้ว่าเขาใช้สื่อออนไลน์ในการขายของขายสินค้าเดี๋ยวนี้ได้ขายดีกว่าคนที่ไปวางแผงขายตามท้องตลาดด้วยซ้ำนะครับและเราไม่ต้องไปเหน็ดเหนื่อยที่จะต้องแบกหามเอาไปลงในตลาดต่างๆไม่ได้จำเป็นเลยนอนอยู่บ้านรีวิวของก็ได้รายได้ที่สูงนะครับรายได้ที่สูงเช่นเดียวกับนักสะสมเหรียญอย่างที่แสนทองสองทางเคยพูดในหลายๆคลิปเรามีเหรียญนะครับเรามีเหรียญเราจะทำยังไงให้เหรียญของเรานั้นมีราคาและขายได้ในราคาที่สูงนะครับถ้าเกิดว่าเรามีเหรียญคนอื่นเขาไม่ได้รู้ไม่ได้รับรู้อะไรกับเราเลยมีเหรียญมีแบงค์หรือมีสิ่งของมีค่าอะไรต่างๆเราต้องการที่จะขายแต่เราเก็บไว้คนเดียวนะครับเราไม่มีลู่ทางมันก็มีราคาแค่นั้นเราจะประหยัดเก็บเงิน1 บาทมี10 บาทเก็บไว้สัก5 บาทมันก็มีเงินเพียงแค่5 บาทเท่านั้นเองเรามี100เราเก็บ50 บาทเราก็มีแค่50 บาทเท่านั้นเองเราจะทำยังไงให้เก็บแล้วมันมีผลลัพธ์ที่ดีมีราคาที่สูงขึ้นมีผลลัพธ์ที่สูงขึ้นนะครับเราต้องคิดต่อยอดไปการประหยัดไม่ได้ทำให้เรามีมากขึ้นการประหยัดไม่ได้ทำให้เรารวยขึ้นแต่การคิดที่จะหาเพิ่มลู่ทางเพิ่มรายได้เพิ่มนั่นต่างหากที่จะทำให้เรามีเงินมากขึ้นนะครับนั่นคือลู่ทางยกตัวอย่างเช่นคนรวยกับคนจนคนจนคิดแต่ประหยัดมี100เก็บ10มี10เก็บ5นะครับและการได้มาส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้ใช้แรงงานใช่ไหมครับผู้ใช้แรงงานหรือว่าชาวบ้านชาวนาเรานะครับทำปีต่อปีหนึ่งก็ได้ครั้งหนึ่งปีหนึ่งได้ครั้งหนึ่งนั่นคือผลลัพธ์ต่อปีต่อเดือนต่อวันและเราเอามาประหยัดเพียงแค่ไม่กี่บาทและเราจะทำให้เรารวยขึ้นไหมไม่รวยนะครับไม่มีโอกาสรวยวันนี้เราทำเงินได้100 บาทเราต้องหาวิธีแล้ววันนี้เราไปตัดอ้อยได้100 บาทเราจะทำยังไงให้ได้มากกว่า100 บาทเราจะทำยังไงให้มีรายได้มากกว่า100 บาทต่อวันนะครับเราต้องคิดหาวิธีคิดหาลู่ทางเหมือนกันกับคนรวยเขาทำของเขาธุรกิจของเขาได้100 ล้านเขาอาจจะขายหรือว่าอะไรก็ตามเขาแต่เขาไม่เคยหยุดพัฒนาความคิดไม่เคยหยุดที่จะวิ่งหาลู่ทางวิ่งหาที่มาของรายได้ต่างๆเขาไม่เคยหยุดนะครับเขาพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆยกตัวอย่างนักธุรกิจต่างๆบริษัทต่างๆเขาต้องการขายสินค้าของเขาถึงมีกลไกในตลาดการหาลูกค้าต่างๆเช่นเดียวกันนะครับเราทำงานเราหาเงินต่างๆถึงแม้ว่าเราจะเป็นลูกจ้างเขาก็ตามเราจะทำยังไงเราทำงานตรงนี้เราจะมีภาคทำตรงไหนได้เราจะไปหาตรงไหนได้เพื่อที่จะได้รายได้มาเสริมวันนี้เช่นเดียวกันผมมีวิธีการง่ายๆในการสร้างรายได้จากสมาร์ทโฟนนะครับอย่างที่ท่านกำลังรับชมอยู่ณตอนนี้ผมเองไม่ได้จบมาไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้เล่าเรียนอะไรมาสูงความรู้ของผมเองไม่ได้สูงนะครับผมไม่ได้เล่าเรียนมาสูงอะไรเลยแต่ผมก็เอาประสบการณ์ความอยากนะครับอยากมีอยากได้เอามาฝึกฝนตัวเองและหาลู่ทางหลายๆท่านนะครับที่เขามีลู่ทางวิธีการหาเงินต่างๆนะครับบางคนเล่นเฟซเล่นก็เล่นไปงั้นแหละโพสต์ด่ากันตบกันต่อยกันตีกันฆ่าฟันรันแทงโอ้โหชอบมากหมากัดกันนะเกลียนคีย์บอร์ดเต็ม
ด่าเพียบนะครับไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยนะครับเราจะสร้างรายได้จากเฟซมันก็มีวิธีนะครับหลายๆคนนะครับท่านลองไปดูในเพจ Facebook ต่างๆนะครับคนที่เขาลงแล้วก็มียอดการดูต่างๆมีโฆษณาลงมันไม่ได้ใช้ความรู้อะไรมากมายเลยเพียงแค่เรามีใจความรักที่จะหานะครับการเรียนรู้ที่เราจะเอามาพัฒนาต่อยอดนั่นเองนะครับหรือ YouTube ที่ท่านกำลังรับชมอยู่ท่านเห็นโฆษณาไหมนะครับท่านเคยดูโฆษณาหรือเปล่าโฆษณาต่างๆในเพจต่างๆในเฟซใน YouTube หรือว่าในวิดีโออะไรก็ช่างนะครับที่เป็นสื่อออนไลน์ท่านดูแล้วมีโฆษณานะครับนั่นคือสิ่งที่ทำเงินให้เขาโดยที่คนที่ทำ YouTube ไม่จำเป็นต้องไปจบวิศวะไม่จำเป็นต้องไปจบปริญญาไม่จำเป็นต้องไปจบสาขาไหนทุกคนทำได้นะครับทุกคนทำได้และทำได้ดีด้วยขอแค่ว่าเรามีใจหรือเปล่าถามตัวเองว่าเราได้ทำหรือยังและทำได้ดีแค่ไหนนะครับอย่าไปโทษคนอื่นเขาอย่าไปโทษว่าเฮ้ยเขามีพื้นฐานมาดีอย่าไปโทษว่าเฮ้ยเขามีต้นทุนที่ดีนะครับอย่าไปโทษว่าเขามีต้นทุนที่ดีหรือว่าเขามีการสนับสนุนจากนู่นจากนี่ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับขึ้นอยู่กับว่าความต้องการของเราต้องการมากน้อยแค่ไหนถามตัวเองดูนะครับถามตัวเองดูเราได้ทำแล้วหรือยังถึงบอกว่าเราทำไม่ได้นะครับถามตัวเองนี่เป็นคำพูดที่คำถามที่ผมเองจำมาจนขึ้นใจนะครับผมเคยทำงานบริษัทมาและบอสนะครับเจ้าของบริษัทนั้นเขาให้แง่คิดในการใช้ชีวิตหรือการจะทำอะไรต่างๆคุณทำสิ่งนี้ผลลัพธ์มันเป็นยังไงให้ดูที่ผลลัพธ์ถ้าผลลัพธ์ไม่ดีคุณแสดงว่าคุณมาไม่ถูกทางคุณต้องไปปรับปรุงใหม่ไปคิดใหม่คุณทำไม่ได้คุณได้ทำแล้วหรือยังและทำดีมากน้อยขนาดไหนและอีกอย่างหนึ่งทำไม่ได้เพราะอะไรเหตุผลทำไม่ได้เพราะอะไรเอาเหตุเอาผลนั้นมาวิเคราะห์พินิจวิเคราะห์เราทำไม่ได้เพราะอะไรมันติดปัญหาที่ตรงไหนเราถึงทำไม่ได้และเอาปัญหาตรงนั้นเอามาปรับปรุงแก้ไขเราทำวิธีนี้มันไม่ถูกนะเราไปเปลี่ยนแนวคิดใหม่วิธีใหม่และอีกอย่างหนึ่งก็คือเปิดแนวคิดให้มันกว้างขึ้นเปิดการรับรู้ให้มันกว้างขึ้นนะครับเปิดให้มันกว้างขึ้นความคิดเห็นต่างๆของหลายๆคนคุณอย่าไปคิดว่าเฮ้ยมึงคิดไปงั้นอ่ะกูคิดมาหมดแล้วมันไม่ได้ผลหรอกนะครับนั่นคือการปิดความคิดไม่รับรู้อะไรบางทีความคิดเพียงเล็กๆน้อยๆมันเป็นบ่อหรือสะพานที่จะทำให้เราเดินก้าวต่อไปได้นะครับเราอย่าไปปิดกั้นความคิดแต่ละความคิดมีประโยชน์ทั้งนั้นอย่างเช่นพี่น้องที่คอมเมนต์ต่างๆที่ให้แง่คิดมาเฮ้ยคุณทำแบบนี้สิและมีอาจารย์ท่านหนึ่งผมขอเรียกอาจารย์แล้วกันจำชื่อไม่ได้จำชื่อรู้สึกว่าจะเป็นคุณประเสริฐหรือว่าใครสักคนนี่แหละชื่อประเสริฐหรือว่าประสิทธิ์นะครับให้คำแนะนำแสงทองสองทางรีวิวเหรียญคุณแสงทองคุณทำแบบนี้สิคุณรีวิวแบบนี้สิคุณทำวิธีนี้สินะครับโหแบบผมซึ้งมากกับคอมเมนต์นะครับซึ้งมากเลยกับคอมเมนต์แบบนั้นนะครับดีใจมากที่เห็นคอมเมนต์ที่แบบนี้ไม่ดีแบบนี้มันดูแล้วมันดูไม่ดีดูไม่ชัดเสียงไม่ชัดหรือว่าอะไรนะครับเป็นคอมเมนต์ที่มีประโยชน์มากๆนะครับพี่น้องหลายๆท่านที่คอมเมนต์เข้ามาให้ปรับปรุงช่องต่างๆนะครับต้องขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับที่ให้คำแนะนำนะครับในคอมเมนต์ต่างๆต้องขอกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ถ้าเราเอามาพินิจวิเคราะห์ดูนะครับมันก็จะเกิดประโยชน์กับเราดังนั้นเราจะประหยัดอย่างเดียวนะครับในยุคเศรษฐกิจนี้แบบนี้เราจะประหยัดอย่างเดียวมันประหยัดไม่ได้เราต้องไปหาเพิ่มนะครับจะหาโดยวิธีไหนที่มันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะครับทุกคนสามารถมีรายได้ทุกคนสามารถสร้างรายได้ด้วยตัวเองด้วยสมาร์ทโฟนหรือเว็บไซต์ต่าง
นะครับ เพียงแต่ว่าเราศึกษาหน่อย เรียนรู้ที่จะทำเรียนรู้ที่จะหานะครับ นั่นคือวิธีการมีหลายๆคนบอกว่าใช่สิคุณแสงทองคุณเก็บเหรียญคุณไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้คุณไม่จำเป็นต้องขายก็ได้ เพราะว่าคุณกับผมมันต้นทุนชีวิตมันไม่เหมือนกันมันไม่จริงนะครับ มันไม่มีใครที่มีต้นทุนชีวิตที่ดีมาตั้งแต่เกิดหรอกทุกคนมีการดิ้นรนเหมือนกันนะครับ มีการดิ้นรนมาเหมือนกันหาเช้ากินค่ำมาเหมือนกันแต่เราจะทำยังไงการดิ้นรนของเราจะทำยังไงให้มันได้รายรับของเราคือผลลัพธ์ที่มันมากขึ้นนะครับมันมากขึ้นมันไม่ได้อยู่ที่เฮ้ยประหยัดมากขึ้นแล้วเราจะมีทุกอย่างมันไม่ใช่นะครับการประหยัดมันไม่ได้ทำให้เราที่มีมากกว่าเดิมนะครับมันไม่ได้ทำให้เรามีมากกว่าเดิมและมันใช้เวลาที่ยาวนานประหยัดมันดีไหมมันก็ดีถ้าเรามองในแง่หนึ่งนะครับการประหยัดมันก็ดีแต่การหาเพิ่มมันดีกว่าเราประหยัด5 บาทนะครับเราเก็บ5 บาทเราจะทำยังไงให้เราเก็บได้เพิ่มกว่า5 บาทมากกว่า5 บาทเราต้องไปหาเพิ่มรายได้ของเรามันต้องมีมากขึ้นนะครับนั่นเองคือวิธีการนะครับการประหยัดมันไม่ได้ทำให้เรารวยขึ้นหรอกแต่การหาเพิ่มนั่นคือวิธีที่จะให้เรามีรายได้มากขึ้นนั่นคือวิธีการนะครับและก็ขอฝากทุกๆคนนะครับที่คิดจะอยากจะหารายได้นะครับอย่าไปโทษต้นทุนชีวิตทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอผมเชื่อว่ามันมีสิ่งนี้อยู่แล้วนะครับใช้มันให้เกิดประโยชน์เดี๋ยวนี้ซีรีส์ต่างๆนะครับหลายช่องที่เขามีรายได้หลักหมื่นหลักแสนต่อเดือนเผลอๆหลักล้านต่อเดือนนะครับคนที่เขามีคนติดตามหลักล้านเขามีรายได้หลักแสนต่อเดือนเผลอๆอาจจะหลักล้านต่อเดือนนะครับเขาก็เริ่มจากที่เขาไม่มีอะไรเลยเขาก็เริ่มจากตัวนี้แหละนะครับเขาเริ่มจากตัวนี้แหละเพียงแค่มือถืออันเดียวเขาก็สามารถทำเงินได้จนปัจจุบันนี้หลักแสนหลักล้านเปลี่ยนแนวความคิดใหม่จากที่เราเกรียนคีย์บอร์ดกันเฮ้ยมันลงคลิปลงหาสวรรค์วิมานอะไรมันทำคลิปทำสวรรค์วิมานอะไรเพื่ออะไรเราก็ดูเปลี่ยนแนวคิดใหม่เฮ้ยเขาทำแบบนี้ออกมาเราจะทำแบบนี้ได้ไหมเราจะไปทำยังไงให้มันดีกว่าเขาทำยังไงให้มันดีกว่าเขาและทำยังไงให้มีคนติดตามหรือทำยังไงให้มันสร้างรายได้เหมือนเขานะครับมีหลายๆช่องที่เขาสอนวิธีการทำเงินจากมือถือนะครับมีหลายๆช่องแต่ขึ้นอยู่กับพี่น้องว่าจะเลือกเสพข้อมูลแบบไหนนะครับเราอย่าไปโทษนะครับอย่าไปโทษคนอื่นอย่าไปโทษคนโน้นคนนี้ให้เอาความคิดความเห็นและก็วิธีการที่เขาทำนั้นเอามาเรียนรู้ที่จะทำเป็นแบรนด์ตัวเองหรือว่าทำให้มันเกิดรายได้ของเราเองแต่ไม่ใช่ว่าเราจะไปเอาความคิดของเขาเอาผลงานของเขามาทำนะครับเราต่อยอดด้วยความคิดของเราเองเอามาปรับประยุกต์ใช้นั่นเองนะครับถ่ายวิดีโอสิครับถ่ายเป็นวิดีโอจากที่ท่านไปเที่ยวภูทับเบิกจากที่ท่านถ่ายรูปแฟบโพสต์ลงใน Facebook แฟบโพสต์ลงใน Facebook คุณถ่ายเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ5 นาที10 นาทีแล้วก็ถ้าลงใน Facebook ให้เอาไปลงในเพจนะครับสร้างเพจขึ้นมาเพจหนึ่งเอาไปโพสต์ลงในเพจไม่ใช่ในช่องเฟซนะครับไม่ใช่เฟซหลักโปรไฟล์หลักให้เอาไปลงในเพจนะครับเมื่อมีคนติดตามและมียอดคนดูตามที่กฎระเบียบที่เขากำหนดเอาไว้เราสามารถสร้างรายได้จากเพจ Facebook และมีเงินเข้าบัญชีของเราทุกเดือนถ่ายวิดีโอ5 นาที10 นาทีเอาลงใน YouTube สร้างช่อง YouTube ขึ้นมาซึ่งมันไม่ได้ยากอะไรเลยทุกคนมีมือถือทุกคนมีโน้ตบุ๊กทุกคนมีคอมสร้างช่องขึ้นมาโพสต์ลงไปกด YouTube ทำง่ายมากกว่า Facebook เพียงแค่คนติดตาม 1,000 คนเวลารับชม 4,000 ชั่วโมงแค่นั้นคุณมีเงินได้ต่อเดือนคุณมีรายได้ต่อเดือนเดือนละต่อเดือนขึ้นอยู่กับการพัฒนาของคุณขึ้นอยู่กับความขยันของคุณขยันลงมากน้อยแค่ไหนคนในโลกของเรา
ในโลกนี้มีกี่คนประเทศไทย76 ล้าน67 ล้านประเทศอื่นเขากี่ล้านคนประเทศนู้นมีกี่ล้านคนคนในโลกนี้มีกี่ล้านคนคนนี้ไม่ดูคนโน้นเขาก็ต้องดูคนโน้นไม่ดูคนนั้นเขาก็ดูคนนั้นไม่ชอบคนนี้เขาอาจจะชอบนะครับเช่นเดียวกันนะครับ อย่าไปโทษนะครับอย่าไปโทษคนอื่นอย่าไปโทษสิ่งใดสิ่งหนึ่งเหมือนกันกับที่ฉันทุกข์ฉันจนฉันไม่มีเงินทำยังไงฉันจะถูกลอตเตอรี่เฮ้ยอาจารย์นี้เขาให้มา63เฮ้ยอาจารย์นี้เขาให้มา4151พอไปซื้อไม่ถูกก็โทษอาจารย์โทษผีโทษเทวดาอย่าไปโทษนะครับอย่าไปโทษที่ตัวเรานะครับให้โทษที่ตัวเรานั่นแหละที่คือสิ่งที่ว่าคนรวยเขาไม่ทำคนจนทำนะครับคนจนทำคนรวยเขาไม่ทำคนรวยเขาทำในสิ่งที่มันสามารถเอามาต่อยอดได้เอามาสร้างรายได้แล้วก็พัฒนากิจการพัฒนาชีวิตครอบครัวพัฒนารายได้ของเขาให้มันงอกเงยขึ้นแต่คนจนไม่เลยนะครับความคิดต่างกันมากเลยวิ่งหาแต่อบายมุขวิ่งหาแต่สิ่งโน้นสิ่งนี้ความเสี่ยงวิ่งหาความเสี่ยงวันหนึ่งคุณไม่ได้มามันก็เสี่ยงนะครับมันหมดซื้อลอตเตอรี่วันวีคหนึ่ง10 ใบ20 ใบคูณ80ก็ไปดีนะครับซื้อหวยงวดละ1,000 2,000แต่รายได้เราแค่เท่าไหร่ไม่ถูกมาเป็นไงเจ็บโทษผีไอ้ห่ามาหลอกหัวกูนะโทษอาจารย์แม่งให้หวยไม่แม่นเลยนะครับอย่าไปโทษนะครับโทษที่ตัวเองนะครับโทษที่ตัวเองฝากพี่น้องด้วยนะครับสำหรับแง่คิดต่างๆนะครับสำหรับแง่คิดต่างๆการหารายได้มันไม่ได้ยากเลยมันอยู่ที่ตัวเราต้องการมากน้อยขนาดไหนการเรียนรู้เรามีการเรียนรู้มากน้อยขนาดไหนเปลี่ยนจากดูซีรีส์นะครับเปลี่ยนจากดูซีรีส์เอาไปดูคลิปที่มันมีประโยชน์ไปดูคลิปที่เฮ้ยมันสามารถเอาไปปรับปรุงปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้จริงซีรีส์มันไม่ได้มีอะไรหรอกพระเอกชอบนางเอกจูงมือนางเอกล้มพระเอกล้มจูบปากกันนั่นคือซีรีส์ผลได้คืออะไรนะครับดูซีรีส์นะครับผลได้คืออะไรความสุขผลสุดท้ายเราก็ต้องไปวิ่งเต้นหาเงินหาทองเหมือนเดิมนะครับดูซีรีส์ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยนะครับนั่นคือวิธีการและแง่คิดต่างๆฝากแง่คิดถึงพี่ๆน้องๆด้วยนะครับว่าการเสพข้อมูลอย่างแสงทองสองทางเคยทำคลิปรีวิวเหรียญหลายๆคลิปนะครับก็เคยฝากถึงแง่คิดถึงพี่ๆน้องๆหลายๆท่านนะครับที่รับชมคลิปของแสงทองสองทางรับชมขอให้รับในข้อมูลที่มันถูกต้องรับข้อมูลให้มันครบถ้วนนะครับโอกาสมันจะเกิดกับเราแล้วก็รับข้อมูลมาเราต้องมาพินิจวิเคราะห์ว่าเฮ้ยนั่นมันควรที่จะเป็นนี่มันควรที่จะเป็นคิดด้วยนะครับคิดด้วยวิธีการต่างๆเราสะสมเหรียญสะสมยังไงให้มันเกิดประโยชน์สะสมยังไงให้มันเกิดรายได้และผลลัพธ์ที่ดีนะครับสุดท้ายนะครับอาจารย์ผมก็เคยถามคุณทำโครงการนี้ทำโปรเจกต์นี้คุณใช้งบเท่าไหร่คุณทำโปรเจกต์นี้คุณใช้งบเท่าไหร่อะไรคุณใช้ไปเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายต่างๆต้นทุนต่างๆไอ้ที่เกินงบออกไปที่มันไม่ใช่งบที่คุณหามาในการสร้างโปรเจกต์นี้เบ็ดเสร็จแล้วคุณใช้ต้นทุนเท่าไหร่คิดออกมาถ้าคุณใช้เหล็กกิโลเท่าไหร่คุณใช้สีเพื่อที่จะสร้างสรรค์สีสันอะไรให้กับชิ้นงานของคุณสีกระป๋องหนึ่งเท่าไหร่แปลงราคาเท่าไหร่เบ็ดเสร็จแล้วคุณต้นทุนของคุณมันเท่าไหร่ผลลัพธ์ต่อเดือนหลังจากที่คุณทำเสร็จโปรเจกต์ผลลัพธ์ที่กลับมามันสามารถคืนกำไรให้คุณได้กี่เดือนกี่บาทนั่นคือคำถามที่อาจารย์นะครับหรือว่าบอสเจ้าของบริษัทที่ให้คำแนะนำให้ความคิดนะครับที่ผมเองเอามาปรับประยุกต์ใช้ถึงแม้ว่าเฮ้ยกิจการของเขามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับชีวิตของผมเลยผมเป็นพนักงานผมเป็นลูกจ้างเขามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรที่จะเฮ้ยผมจะต้องมาทำโรงงานไอ้นี้ทำเครื่องจักรแบบนี้เป็นไปไม่ได้เลยเนื่องจากอะไรต้นทุนเราไม่มีทุนไม่มีอะไรที่จะสามารถทำโครงการใหญ่ๆบริษัท
เหมือนกับบอสเขาได้นะครับแต่สิ่งที่เราได้คือความคิดการพัฒนาการเรียนรู้ถึงแม้ว่าเราจะไปทำนาเราก็สามารถเอาไปวิเคราะห์ได้นะครับวิเคราะห์ได้เราจะทำยังไงให้ผลผลิตของเรามันได้เยอะเราปลูกพริกนะพริกของเรามีปัญหาแบบนี้เราจะแก้ไขยังไงเราขายได้กิโลละ15 บาทเราจะทำยังไงให้มันได้ถึง20 บาทนั่นคือวิธีการแสงทองสองทางรับซื้อเหรียญมาเหรียญหนึ่ง 1,000 บาท 3,000 บาทซื้อมาเราจะทำยังไงให้มันมีประโยชน์นะครับทำยังไงให้มันมีประโยชน์สิ่งที่แสงทองสองทางซื้อมาเหรียญหนึ่ง 3,000 4,000นะครับ3,000 4,000แสงทองสองทางเอามาทำนี่ส่วนที่จะขายได้ไม่ได้นั้นมันอยู่ที่อนาคตนะครับแต่ในปัจจุบันนี้เขาทำเงินให้เราได้มากกว่า 3,000 บาท 4,000 บาทนั่นคือสิ่งที่เราจะคิดต่อยอดต่อไปนะครับปีหนึ่งแสงทองสองทางได้กำไรมาแล้วปีหนึ่งเขาสามารถสร้างกำไรสร้างรายได้ให้แสงทองสองทางทุกเดือนนะครับทุกเดือนนะครับปีหนึ่งก็อยู่ได้นะครับอยู่ได้และก็ได้กำไรมากกว่าที่เรารับมาแสงทองสองทางถึงเอามาแนะนำฝากพี่น้องทุกๆคนที่กำลังทำอะไรก็ตามอย่าให้มันมีรายได้เพียงแค่จุดเดียวนะครับอย่าให้มันมีรายได้เพียงแค่จุดเดียวให้มันกระจายรายได้ให้มันรับได้ในหลายๆทางนะครับรับได้ในหลายๆทางนั่นคือรายรับของเราที่มันมากขึ้นการประหยัดมันดีไหมมันก็ดีแต่ทำยังไงเราจะประหยัดให้ได้มากกว่าเดิมหรือมีเงินเก็บที่มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับฝากพี่น้องเป็นแง่คิดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ